นี่ทำไม่ได้เตะโอ้โหหน้าแตกครับทำไม่ได้เตะใส่เดินไปลบไถโอ้ยเราไม่เห็นเด็กสุดหล่อนะครับปิกาจูออกด้วยเฮ้ยเจอน้ำกำลังกลับมาจากทำงานโอ้เดินหลบด้วยนะใหญ่กว่าไม้ดาวอีกบิ๊กฟุตเลยดาวนี่จิ๊บครับโอ้ยดาวเนาะอ้วนอย่างเดียวไอ้นั่นมันนะจิ๊บนี่ดูนะครับคนจอยต้องแบบนี้นี่เห็นไหมต้องบิ๊กยังไงก็ได้นั่นแหละได้ย่องนะยังได้ย่องก็คือได้ยอนะสาวก็เหยียบหญ้าไอ้สาวมันดึงลงไปแต่เนี่ยเป็นยังไงปล่อยแล้วไล่ไปปลูกหญ้าก็ปลูกสูงแล้วก็ได้ดึกยุ่งช้างร้องเสียงอะไรรถไฟปุ้นถึกชักโอ้มีเร่งเครื่องด้วยเร่งเครื่องด้วยโอ้ยังนะครับยังรถไฟยังจอดไม่สนิทอันนี้ตัดแล้วยังอีกรถไฟนะครับช้างร้องใส่กันร้องอีกโอ้มีไล่เป็นโน้ตด้วยแต่ลมครับแต่ลมเนาะทางนี้ไม่ได้สร้างใช่แปลกๆว่ะเรียกว่าซอยลึกลับมีอะไรที่คุณไม่เจออีกเยอะถ้าคุณอยากเจอต้องมาตอนกลางคืนเจอเลยโอ้อ๋อไต่ลมเอาย่างลูกถามเต้เลยวันนี้เดินกลับมาเหนื่อยๆครับใส่ตัวเชือกเอาไว้ตัดนะเวลาเหตุด่วนเหตุร้ายไม่ต้องแจ้ง191ตัดเองเลยครับเลยวันเลี้ยวลูกกับตัวอยู่คือเจ้านี่วะมีเราตัวหน่อยกับสร้างมันในอยู่มีตัวหน่อยของกูอะไรเป็นไรแม่เป็นไรบักเสียมาหาลูกอีกแล้วโอ้ย FC อย่ามาดูอะไรตอนนี้เหนื่อยอยู่ไม่มีอารมณ์เตะใครหรอกตอนนี้ดูในหน้ากันรู้กันเห็นไหมจะจอยนะแต่ไม่เล็กนะช้างเล็กแต่ไม่เล็กนะเห็นน้ำแล้วโอ้ยออกอะไรนะอ๋อพังคอกมาครับโอ้เล่นเองเลยโอ้หมุนหลังมาถ่ายมัน
เอาหนาให้มันเหรียญเลยเนี่ย โอ้มันเด่นตลอด เอาเป็นอันนี้เลยไหมเป็นกระลังมั่งให้เหรียญเลย คือ นะ นั่นแหละ ติดเทอร์โบจอยให้มีฝุ่นนะฝุ่นเยอะนะครับชิปโอ้ยใส่ฮะมันขึ้นเป็นยังไอ้แจ๊ะ ดูดจี้มือน้อยๆนะ แต่อย่างอื่นไม่น้อยนะมันจะเล็ก แต่ก็ไม่เล็กนะใช่ไหมดูทรงผมนายเท่มากจอยบักเสือลองทำดูไหมล่ะทรงนี้เอาเถอะคนเดียวเหมือนคนบ้านะคุยคนเดียวใครจอยเองนั่นแหละฉันยังไม่ได้พูดสักคำเลยโอ้ยให้บ้าด้วยกันนะเอาเดี๋ยวไปดูเลนส์วายกันนะมือเล็ก หาไปเลยเนาะ อ้โย เนี่ย9 เดือน อ้โย 9 เดือน เก้าเดือนมันตัวเล็กเลยนะผมจ่อยอ่ะผมไม่เล็กนะผมจะจ่อยแต่ผมไม่เล็กนะจอยเขาเกิดหลังก็โตกว่าหมดแล้วลูกเอ้ยFC นะครับอย่าลืมนะครับตะกุดของหนูจอยนะครับตะกุดจอยนะครับตะกุดจอยมีผลิตภัณฑ์เสริมก็คือตะกุดนะครับใครมีของหนูดาวแล้วอย่าลืมของผมนะครับจะได้มีเป็นคอลเลกชันเลยของพี่บัวบานก็มีนะเก็บไว้ให้หมดเลย FC ตัวจริงต้องมีนะครับไม่เกี่ยวกับผู้เล่นนะฮะโอ้แข็งหัวเป็นภาษาอีสานนะก็คือรั้วนี่แหละเอารั้วออกแล้วก็เชโรยดินต่อเฮ้ยครูปรับเขานี่หว่าเราไปแซวดิแซวเล่นหน่อยจักบายหัวเล่นดิบายหัวจอยเล่นดิจอยไอ้นี่ไปที่ไหนแกล้งช้างหมดครับจอยว่าไงเซ็กโอ้ยอย่ามายุ่งไอ้เซ็กเองนี่มาที่ไหนแกล้งข้าตอนนั้นเลยอีนั่นโดนขาหลังข้าสักวันอ่ะใครสั่งบักเสือใช่ไหมคนไทยเนี่ยจะชนมันสักวันนี่แหละมันไม่ให้ชนสักวันเลยโอ้นี่ไอ้เจ้าอย่าให้หลุดนะเสกเอ้ยหลุดมาเองไปเราก็หยอกกันเล่นนะครับไม่ได้เป็นเจตนาอะไรแล้วไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์นี้นะครับมีแต่ถ้าโดนไปก็จุกแค่นั้นแหละครับแตกยับแม่งตอดดีนะเสกนะเสียงนี่ยับดีนะเสกผม9 เดือนแล้วนะครับวันเกิดผมก็มกรานะฮะอย่าลืมมาวันเกิดผมนะเอานอนให้ท่าเสกแล้วอย่าจิ๊บตาเหลือกใส่แล้วนี่แน่
นี่นะนี่นะนี่นะเอ้ยไอ้นี่มันกวน ฮะอะไรพี่ต้มเหรอ่ะจำไว้ข้าคือจ่อยนี่เนี่ยนี่เนี่ยจ่อยโตโอ้ยบักเซกชักจะไม่อยากไปเองแล้วนะไม่ติดโซนเองนี่บักนี่แหละมันยุนี่บักนี่เอาบักนี่เลยนี่เอาบักคนถ่ายบักเสกก็ไม่ทำแล้วนี่ทำไม่ได้เตะโอ้โหหน้าแตกครับทำไม่ได้เตะใส่เดินไปล้มนอนไอ้นี่จะไปหาช้าจากไหนสั่งนอนอย่างเดียวดิเฮ้ยยันมาอีกแล้วบักเสกมาอีกแล้วจอยโอ้ยอะไรเองนี่บักเสกนี่หูกลางใส่แล้วนี่อุ้ยท่าอะไรวะโอ้ยไถแหมกำลังคึกเลยไอ้บักเสือบอกมันหยุดหน่อยเดี๋ยวบอกให้จ่อยบักเสือจะเอาบักเสือให้แหละยุ่เหลือเกินเฮ้ยแกงอะไรแล้วเสียงแกงช้าเล่นโอ้โหร้อนแล้วฟ้องแม่ช่วยด้วยเสียงแกงแม่ช่วยด้วยมาแล้วนี่ดับความร้อนก่อนหัวร้อนอย่ามานะสิขอร้องบอกเลยหลุดไม่ได้บอกเลยนี่เห็นไหมตีนบักเสือบอกบักเช็คหน่อยเช็คบอกว่านอนโอ้โหนี่ไงโอเคครับก็โอ้ยจอยลุกขึ้นแล้วฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ